กฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนลูกเก่ายังไม่เคยหายดีแต่ตอนนี้ลูกใหม่3 2 1ท่าทางจะใกล้เริ่มแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้บริษัท China Vanke หนึ่งในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เคยใหญ่ที่สุดของจีนจากยอดขายเนี่ยนะคะประกาศสัญญานะคะว่าเสี่ยงจะผิดนัดชำระหนี้เพราะว่า Vanke เนี่ยขอเลื่อนการจ่ายคืนบอนด์ถึง 2,000 ล้านหยวนนะคะเลื่อนค่ะครั้งแรกเลยนักลงทุนตกใจมากเพราะว่า Vanke ใหญ่มากจริงๆนะคะเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่อะไรที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Evergrande หรือว่า Country Garden งานนี้บอกเลยบางคนคิดว่าเฮ้ยอเมริกาก็ AI Bubble กะว่าจะหลบไปอยู่จีนสักหน่อยก่อนจะย้ายไปลองฟังข้อมูลนี้ก่อนค่ะสนับสนุนข้อมูลวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ลูกใหม่ของจีนท่าทางจะมาอีกแล้วกับ QR code นี้นะคะหรือว่าสนับสนุนช่อง Money Monster กันได้ง่ายมากๆทำยังไงกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือที่อยากให้ทำที่สุดกด Subscribe ให้หน่อยสิกดแล้วไม่ต้องกดอีกนะคะเผื่อว่าคราวหน้าเนี่ยทรายลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะVanke ขอเลื่อนการจ่ายคืนหุ้นกู้ 2,000 ล้านหยวนนี่คือสัญญาณของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ลูกใหม่ของจีนเลยนะคะซึ่งนักลงทุนตอนนี้กำลังกลัวมากๆเพราะว่าไอ้ 2,000 ล้านหยวนที่จริงๆจะต้องคืนวันที่15ธันวาคมเนี่ย Vanke บอกเลยว่าขอเลื่อนนะไม่ทันซึ่งไอ้ 2,000 ล้านหยวนที่จะต้องจ่ายคืนวันที่15ธันวาคมเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเดียวเลยค่ะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะจากวันที่15ธันวาคมไปจนถึง16มิถุนายน2026นะคะมันไม่ใช่ 2,000 ล้านหยวนค่ะมันคือทั้งหมด 13,400 ล้านหยวนค่ะที่ตอนนี้นักลงทุนเริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า 2,000 ล้านหยวนยังขอเลื่อนแล้วไอ้10,000 กว่าล้านหยวนเนี่ยจะจ่ายตรงเปล่าจ่ายตรงเปล่าก็ยังดีจ่ายช้าไม่ว่าแต่จะจ่ายไหมนี่สิอันนี้น่ากลัวกว่าความกลัวของนักลงทุนเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ราคาหุ้นกู้ของ Vanke นะคะล่วงลงไปเลยแบบล่วงยับติดลบ 35% เลยในวันที่26พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะแล้วที่ความกลัวของนักลงทุนมันทำให้ราคาหุ้นกู้มันล่วงยับลงไปได้ขนาดนี้เพราะว่าหุ้นกู้มันมีกลไกการเวิร์กแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาคนซื้อหุ้นกู้คนที่ซื้อหุ้นกู้มีฐานะเป็นเจ้าหนี้นะคะคนที่ซื้อหุ้นกู้ของ Vanke ก็คือเจ้าหนี้ของ Vanke ค่ะแล้วคนที่ซื้อหุ้นกู้เนี่ยเขาซื้อเพราะว่าเขาคาดหวังเงินต้นที่จะได้คืนตามกำหนดบวกดอกเบี้ยอันนั้นก็คือการจ่ายคืนหุ้นกู้คือจ่ายคืนเงินต้นบวกดอกเบี้ยค่ะแต่พอมันมีข่าว Vanke แบบเฮ้ยขอเลื่อนการชำระคืนหุ้นกู้มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าสถานะทางการเงินของ Vanke ไม่ดีใช่ป่ะถ้าดีเขาไม่เลื่อนหรอกแต่ถ้าเลื่อนเนี่ยคือมันก็จะสูญเสียความน่าเชื่อถือไปเลยนะคะนักลงทุนก็เลยเริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ยการเงินของ Vanke มันเป็นยังไงวะเลื่อนตกลงเลื่อนแล้วจะได้คืนหรือเปล่าก็เลยเกิดความกลัวเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเลื่อนแล้วมันแบบไม่ได้คืนขึ้นมาจะทำยังไงเพราะว่าบริษัทก่อนหน้านี้ใหญ่ๆมันก็ล้มมาแล้วใช่ปะนักลงทุนก็เลยคิดว่าเอาวะเดี๋ยวดีกว่าไม่ได้คืนขายทิ้งมันตอนนี้แหละเอาเงินมาก่อนแล้วค่อยว่ากันก็เลยทำให้นักลงทุนจำนวนมากนะคะแห่เทขายหุ้นกู้ก่อนเวลาที่จะครบกำหนดออกมาเลยค่ะมันก็เลยทำให้ราคาของหุ้นกู้ Vanke เนี่ยร่วงเละเทะลงมาติดลบ 35% ไปเลยแล้วนี่มันก็คือโมเดลเดียวกันกับบริษัทอื่นๆนะคะสมมติว่าใครไปซื้อหุ้นกู้แล้วเจอแบบเฮ้ยมีการแบบเลื่อนการชำระหนี้อะไรแบบนี้แล้วราคาหุ้นกู้มันจะร่วงแรงแบบนี้ก็เพราะกลไกเดียวกันแบบนี้แหละค่ะเราเอาไปใช้ได้และแน่นอนว่า Vanke เนี่ยสูญเสียความน่าเชื่อถือแบบนี้ใช่ไหมคะนักลงทุนขายหุ้นกู้ทิ้งกันละเนระนาดราคาหุ้นของ Vanke ที่ลิสต์อยู่ในตลาดฮ่องกงก็ล่วงยับลงมาด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยหลายๆคนก็ออกมาพูดนะคะว่าถ้ารัฐบาลไม่เข้ามาช่วยอุ้ม Vanke อาจจะต้องล้มตาม Evergrande กับ Country Garden ไปเลยก็ได้แต่รัฐบาลจีนก็คือยืนยันนโยบายเดิมนะคะว่าไม่น่าจะเข้ามาช่วยเพราะถ้าเกิดว่ารัฐบาลเข้ามาช่วยอุ้มบริษัทอสังหาริมทรัพย์1บริษัทเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายบริษัทที่เรียกร้องให้รัฐบาลจะต้องออกมาช่วยและงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอที่จะช่วยอุ้มทั้งหมดแล้วยังคงสภาพเศรษฐกิจของจีนให้ยังดีอยู่ได้ซึ่งฝูหลิงฮุยโฆษกของรัฐบาลจีนเขาออกมาบอกอย่างนี้นะคะว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยเอาจริงตอนนี้มันยังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างโมเดลเก่าไปสู่การพัฒนาโมเดลใหม่อยู่นะและในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันต้องใช้เวลาซึ่งในช่วงนี้เนี่ยมูลค่าใดๆของอสังหาริมทรัพย์
มันยังผันผวนค่ะแต่มันก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลจีนจะทิ้งภาคอสังหาริมทรัพย์ซะทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าใครที่ล้มรัฐบาลคือจุดยืนเลยว่าไม่ช่วยแต่ใครที่ยังอยู่คือรัฐบาลจีนยังมีการออกแพ็กเกจในการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์อยู่นะคะเช่นมีการออกแพ็กเกจในการที่จะช่วยเรื่องดอกเบี้ยmortgage ดอกเบี้ยจำนองบ้านนะคะสำหรับคนที่ซื้อบ้านรายใหม่นะรัฐบาลจะช่วยเรื่องดอกเบี้ยของ mortgage ค่ะทำให้คนที่ซื้อบ้านรายใหม่ๆเนี่ยสามารถซื้อบ้านแล้วก็ผ่อนบ้านได้ในราคาที่ถูกลงเพราะว่าดอกเบี้ยมันลดลงค่ะแต่ใดๆการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนเนี่ยนะคะมันทั้งบอกและก็ไม่บอกอะไรบางอย่างการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนที่แน่ๆมันบอกว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนยังต้องการความช่วยเหลือแบบหนักด้วยส่วนการกระตุ้นของรัฐบาลจีนสิ่งที่ไม่บอกคืออะไรไม่ได้บอกนะว่ามันจะเวิร์กอะแต่การที่บริษัทขนาดใหญ่ระดับแบงกี้แสดงออกมาแล้วว่ามีปัญหาการเงินภายในมันบอกว่าภาคเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ระดับแบบเล็กแล้วค่ะมันถึงจะมาใหญ่ได้เราไปดูตัวเลขภาคเศรษฐกิจของจีนกันดีกว่านะคะเริ่มจากเอาแบบเล็กสุดเลยละกัน Retail Sales Growth คือไปดูว่าประชาชนชาวจีนเนี่ยเขาจับจ่ายใช้สอยซื้อของจากร้านค้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเยอะไหมซึ่งถ้าเกิดว่าดู Retail Sales Growth นะคะเราจะเห็นว่ามันลดลง6เดือนติดแล้วค่ะล่าสุดก็คือเหลือแค่ 2.9% ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งไอ้ 2.9% เนี่ยต่ำสุดในรอบปี 2025 เลยนะคะแปลว่าคนจีนเขาเริ่มรัดเข็มขัดใช้จ่ายน้อยลงค่ะต่อมาเรามาดูระดับโรงงานกันบ้างดีกว่าค่ะจีนเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นโรงงานของโลกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นภาค Industrial Production ผลผลิตจากโรงงานของจีนก็คือเป็นดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจจีนได้ดีตัวหนึ่งเลยซึ่งเราจะเห็นว่าผลผลิตจากโรงงานจีนตอนนี้ต่ำสุดในรอบปีเหมือนกันเดือนกันยายนเนี่ยมันอยู่ที่ 6.5% แต่มาตุลาคมนะคะอยู่ที่ 4.9% ค่ะโรงงานผลิตของลดลงแปลว่าอะไรออเดอร์ลดลงรายรับลดลงนะต่อมาเราไปดูภาคการลงทุนบ้างค่ะภาคการลงทุนนะ Fixed Asset Investment นะคะเงินลงทุนในแบบโครงสร้างพื้นฐานในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าประเทศจีนบอกว่าโอ้ยเราจะขยายเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานมันต้องเอื้อกับการขยายค่ะแต่ว่าเรามาดูว่าภาคการลงทุนเนี่ยมันไปถึงไหน Fixed Asset Investment ในจีนร่วง7เดือนติดแล้วนะลงมาอยู่ที่ลบ 1.7 แปลว่าภาคธุรกิจในจีนเนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มถ้าโรงงานไม่ได้ลงทุนสร้างโรงงานเพิ่มไม่ได้ลงทุนสร้างสายพานการผลิตเพิ่มมันก็อาจจะแปลว่าในอนาคตที่ตั้งใจว่าจะขยายมันอาจจะขยายไม่ได้ก็ได้เพราะว่าถ้าวันนี้ไม่สร้างวันหน้ามันก็ไม่มีไงและคลิปนี้เราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเราจะมาดูเรื่องการลงทุนในเฉพาะอสังหาริมทรัพย์กันดูบ้างนะคะ property investment ติดลบมาตลอดปีเหมือนกันจนตอนนี้ติดลบไปแล้วลบ 14.7%ไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่แต่ใดๆจีนเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเป็นคนที่เกินดุลการค้าทั้งโลกคือขายของได้กำไรเยอะที่สุดแหละนั่นหมายถึงภาคการส่งออกค่ะภาคการส่งออกนี่คือรายได้หลักของจีนเลยนะคะเป็นรายได้ที่ทำให้ประเทศจีนเนี่ยมีเงินแบบอลังการขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราไปดูเรื่องของภาคการส่งออกกันบ้างค่ะ export นะคะถ้ามองไปเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงสักกันยายนจีนยังมีการส่งออกที่ดีค่ะซึ่งเดือนกันยายนนะคะจีนส่งออกเติบโตจากปีที่แล้วสูงถึง 8.3% ตรงนี้นี่ทรายมองว่าอาจจะเป็นแบบคนรีบซื้อของจากจีนมาก่อนที่จะโดนเรื่องภาษีกีดกันการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์เขาตั้งใช่ไหมคะแล้วจะเห็นนะคะว่าจาก 8.3% เดือนกันยามาตุลาค่ะส่งออกเทียบกับปีที่แล้วติดลบ 1.1% มันคือโมเมนตัมที่ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่อีกตัวหนึ่งเกือบลืมคือจะมีคนเคยบอกทรายนะคะว่าถ้าจะดูสุขภาพเศรษฐกิจจีนเนี่ยเราไปดูกันที่ราคาบ้านเพราะว่าราคาบ้านมันหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมว่าอสังหาริมทรัพย์จีนอะฟื้นยังถ้าราคาบ้านมันกลับฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่แปลว่าอาการของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์มันกำลังดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่ราคาบ้านกันค่ะราคาบ้านใหม่ของจีนนะคะตอนนี้ล่าสุดติดลบค่ะอยู่ลบ 2.2% และ UBS ค่ะออกมาคาดการณ์นะคะว่าราคาบ้านในจีนเนี่ยจะล่วงไปอีกอย่างน้อย2ปีแล้วก็มีอีกบริษัทค่ะก็คือ Fitch Rating นะคะออกมาคาดการณ์ค่ะว่าราคาบ้านในจีนเนี่ยคาดว่าจะล่วงจากราคาตรงนี้ไปอีกติดลบ 15-20% เลยแปลว่าแนวโน้มสุขภาพวิกฤตอสังหาของจีนเนี่ยถ้าภาพมองจากบริษัทต่างชาตินะเขามองว่าสุขภาพยังแย่ไปอีกยาวทั้งหมดนี้มันแปลว่าภาพรวมเศรษฐกิจจีนไม่ค่อยเวิร์กแล้วล่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายผู้บริโภคนะก็ลดลงภาคการผลิตอุตสาหกรรมโรงงาน
ก็ลดลงการลงทุนไม่ว่าจะเป็น fixed asset ก็ลดลงหรือว่าเป็นลงทุนใน property ก็ลดลงการเติบโตการส่งออกก็ลดลงแบบชัดมากลบ 1.1 จากเดือนที่แล้ว 8.3 อ่ะและราคาบ้านยังไม่ได้ดีขึ้นยังอยู่ในแดนลบอยู่จนกระทั่งเรามาได้เห็นสัญญาณการผิดนัดชำระหนี้ยังไม่ผิดสัญญาณขอเลื่อนการจ่ายหุ้นกู้ 2,000 ล้านหยวนของแวงกี้อีกอันเนี้ยก็คือสัญญาณแล้วว่าภาพรวมเศรษฐกิจของจีนตอนเนี้ย slow down คือมันไม่เก่งอ่ะไม่เวิร์กขนาดนั้นเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยคืออยากจะย้อนเท้าความมาให้ฟังเลยนะว่าทำไมจีนถึงยังไม่สามารถที่จะจัดการกับวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นในประเทศได้สักทีเพราะเอาจริงๆมันเกิดขึ้นมา4 ปีแล้วประเทศจีนใหญ่มากเงินเยอะมากทำอะไรได้เยอะมากทำไมถึงจัดการวิกฤตอสังหาริมทรัพย์นี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่วิกฤตอสังหาริมทรัพย์แต่มันรวมถึงธนาคารเงาด้วยแล้วทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยคือเป็นเงินมหาศาลมากๆที่เรียกว่าไม่ใช่เงินมหาศาลสิหนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่หนี้ที่เน่าด้วยจำนวนมหาศาลมากๆค่ะแล้วถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าหูนักลงทุนกลัวขนาดนี้ที่แวงกี้บอกว่าจะเลื่อนการจ่ายคืนหุ้นกู้เนี่ยแวงกี้มีปัญหาการเงินหรือเปล่าแน่นอนมีมาไทม์ไลน์เดียวกันพร้อมๆกับอสังหาริมทรัพย์อื่นๆของจีนที่มีปัญหาเลยซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่แวงกี้เนี่ยนะเคยประกาศผลประกอบการเนี่ยขาดทุนไปถึง 49,500 ล้านหยวนมาตั้งแต่มีนาคม 2024 แล้วแต่ถ้าถามว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยเดี๋ยวเราเอาให้ฟังนะว่ามันรุนแรงมาตั้งแต่ตอนไหนคือมันรุนแรงมาตั้งแต่ Evergrande ล้มแล้วสิงหาคม 2024 คือเวลาที่ Evergrande เนี่ยคือล้มละลายแล้วหายไปจากกระดานเทรดเลยค่ะนักลงทุนแบบกรีดร้องกันหนักมากๆซึ่งตั้งแต่ Evergrande ล้มไปนะคะมันไปดึงทั้งผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์และก็ทำให้เกิดหนี้เน่าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติจีนเลย Evergrande กำเนิดในปี 1966 นะคะโดยหุยกาเหยียนค่ะและขยายตัวเร็วมากๆขยายตัวด้วยวิธีการกู้เงิน Evergrande เป็นบริษัทที่กู้เงินหนักที่สุดในบรรดาคู่แข่งในประวัติศาสตร์ชาติจีนเลยนะคะโดยมีภาระหนี้รวมเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 360,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตอนที่สิ้นสุดปี 2021 ค่ะ Evergrande เคยมีมูลค่าบริษัทสูงถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอันนั้นคือพีคสุดเลยนะคะในปี 2017 ค่ะทำให้หุยกาเหยียนเคยเป็นบุคคลที่รวยเป็นอันดับ 2 ของเอเชียเลยค่ะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยประเทศจีนก็คือรุ่งเรืองเหมือนกันนะคะ GDP จีนเคยโตแบบ2 ดิจิตอะไปหลายปีเลยใช่ปะแล้วตรงนั้นเองอะที่ทุกคนไม่ทันรู้สึกตัวแต่นั่นคือจุดกำเนิดของหายนะค่ะเพราะว่าในวันที่เศรษฐกิจจีนมันเฟื่องฟูด้วยอสังหาริมทรัพย์แต่จุดกำเนิดความหายนะสุดคลาสสิกที่เกิดขึ้นวันนั้นก็คือคนซื้อบ้านไม่ใช่เพื่ออยู่แต่เพื่อเก่งกำไรอันนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไหนประเทศนั้นพังนะคะอเมริกาก็คือ subprime crisis ประเทศไทยก็เคยเกิดขึ้นตอนต้มยำกุ้งค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ในจีนมันโตขึ้นดีมากจริงๆโตขึ้นซะจนคนมองไม่เห็นเลยว่ามันจะจุดลงมาจากไหนแต่ดันลืมมองไปหรือเปล่าว่าไอ้ที่มันเติบโตมาจากเงินกู้และไอ้เงินกู้ที่ว่าเนี่ยมันมาจากธนาคารเงาค่ะก็คือธนาคารที่ไม่เชิงสถาบันการเงินอะไรขนาดนั้นเป็นแบบธนาคารเงาแล้วพอมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์มันโตใช่ไหมคะตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคนโฟโมก็คือแบบเฮ้ยกลัวฉันจะตกขบวนนะก็เลยแบบเอาเงินมาทุ่มในอสังหาริมทรัพย์กันค่ะเพราะในวันที่มันเติบโตดีขนาดนั้นเนี่ยเอาจริงคนมองไม่เห็นนะว่าขาลงมันจะเป็นยังไงแต่ไอ้วันที่มันพีคมากๆอ่ะคือมันใกล้ล่วงแล้วอันนี้คือหนึ่งในจุดบทเรียนนะที่อยากจะให้ทุกคนเก็บไปไว้เลยว่าเวลาเห็นอะไรที่มันแบบสูงมากสูงเวอร์วิ่งเร็วขนาดนั้นเนี่ยใจเย็นๆมันอาจจะกำลังใกล้พังก็ได้ยกตัวอย่างราคาบ้านในเซี่ยงไฮ้นะจากปี 2003 ไปปี 2010 ราคาบ้านเพิ่มขึ้นมา 150%เยอะปะทำให้ราคาบ้านในจีนเนี่ยช่วงปี 2005 จนถึง 2011 เนี่ยเรียกว่าสูงเกินจริงหรือเรียกอีกอย่างว่าฟองสบู่แต่ว่ามันยังไม่แตกแต่เอาจริงๆตอนที่อสังหามันเริ่มเป็นฟองสบู่ขึ้นมารัฐบาลจีนรู้นะรัฐบาลจีนจับสังเกตได้แล้วว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เกิดขึ้นน่ะมันมีฟองสบู่เดี๋ยวมันจะต้องแตกแน่ๆรัฐบาลจีนก็เลยออกมาตรการที่จะมาควบคุมฟองสบู่กับอสังหาค่ะคือบอกเลยว่าออกกฎเพื่อควบคุมคนไม่ให้มาเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์กันมากขนาดนั้นเช่นบอกว่าถ้าจะซื้อบ้านวางเงินดาวน์มาก่อนเลย 40% หรือว่าจำกัดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะมาซื้อบ้านในปักกิ่งเนี่ยนะคนที่อยู่ปักกิ่งมาไม่ถึง5 ปีจะไม่ให้ซื้อแล้วนะอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าคนจะซื้อ
จะซื้อ2หลังไม่ได้ให้ซื้อหลังเดียวคือควบคุมสุดๆเลยเพียงแต่ว่าการที่รัฐบาลรู้ตัวแล้วออกมาควบคุมฟองสบู่ฟองสบู่มันยังอยู่แค่มันยังไม่แตกเฉยๆแหละตอนนั้น IMF นะยังออกมาเตือนเลยว่าตอนนี้ดีมานด์ความต้องการอสังหาในจีนน่ะมันเยอะเกินจริงแล้วซึ่งประเทศจีนตอนที่มีฟองสบู่อสังหาต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่โชคไม่ดีเพราะพอฟองสบู่อสังหามันเต่งอะตามมาด้วยอะไรโควิดค่ะแล้วโควิดไม่พอปีนั้นเป็นปีที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศสงครามการค้าใส่จีนยกที่1ครั้งแรกแซงชั่นสินค้าจีนเลยค่ะแล้วตอนนั้นเจอทั้งโควิดทั้งสงครามการค้าใช่ไหมคะสงครามการค้าก่อนแล้วค่อยโควิดค่ะเจอ2อย่างพร้อมๆกันเนี่ยนะคะทำให้ทุนจีนเนี่ยที่หมุนกันอยู่เนี่ยมันก็ชะงักสายป่านที่ว่าแบบทำมาหากินเงินหมุนมาได้ชะงักหมดเลยค่ะแล้วการที่ cash flow มันชะงักเนี่ย cash flow มันเท่ากับเลือดของเศรษฐกิจนะคะ cash flow ชะงักใช่เหมือนเลือดหยุดเดินในร่างของเศรษฐกิจประเทศจีนแบบนั้นอะแย่ไปเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าไอเศรษฐกิจการซื้อขายอะไรใดๆของจีนนำเข้าส่งออกมันไม่ได้เนี่ยคนก็จะเริ่มไม่มีเงินไปสำหรับใช้จ่ายซื้อลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วใช่ไหมแล้วประกอบกับค่ะตอนนั้นรัฐบาลจีนคือเห็นสัญญาณชัดแล้วว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะฟองสบู่แตกแน่ๆเลยเรียกบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่เนี่ยมาคุยกันตอนนั้นเรียกมาเลยทั้งหมด14บริษัทที่คุยกันนะคะมี3อย่างที่บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต้องทำคือ1จะต้องกำหนดเรื่องหนี้ต่อเงินสดคุณจะมีหนี้มากกว่าเงินสดขนาดนั้นไม่ได้2คือหนี้สินต่อทุนคุณจะมีหนี้สินทะลักเกินเงินทุนไม่ได้3คือหนี้สินต่อสินทรัพย์คือคุณจะต้องแบบมีสินทรัพย์มาแบบอยู่ข้างหลังหนี้สินคุณจะมีมากขนาดนั้นไม่ได้แต่มันก็มีบริษัทหนึ่งตอนนั้นที่แหลมเกินเพื่อนมาสุดๆเลยนั่นก็คือคนที่ล้มไปก่อนใคร Evergrande ค่ะที่มีจำนวนหนี้มากกว่า$300,000 ล้านสหรัฐคือบอกเลยว่าเฮ้ยฉันโตมาได้เพราะว่าการกู้ฉันเน้นเกมรุกไม่เน้นเกมแคร์รัฐบาลและสุดท้ายก็คือล้มเป็นคนแรกรัฐบาลไม่ช่วยเลยภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่ Evergrande ล้มก็คือคนออกมาประท้วงกันเลยนะคะเพราะว่าเงินทั้งชีวิตเอาไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กันหมดแล้วค่ะธันวาคม2021 Evergrande Group ผิดนัดชำระหนี้ค่ะ17สิงหาคม2023 Evergrande Group ได้ยื่นขอล้มละลายในนิวยอร์ก3ธันวาคมนะคะศาลล้มละลายในฮ่องกงสามารถสั่งเลิกบริษัทได้ทันทีในวันรุ่งขึ้นเลยตามมาด้วย Country Garden ค่ะบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่กว่า Evergrande 4 เท่าทำให้ธุรกิจต่างๆนานาที่พึ่งพา2บริษัทนี้นะคะเป็นเชนเป็นอะไรใดๆเป็นคนขายทรัพยากรหรือว่าเป็นลูกบริษัทอะไรอย่างนี้นะล้มตามไปเลยค่ะ 40% ของประเทศและอย่าลืมที่บอกไปว่าอสังหาริมทรัพย์โตขึ้นมาจากอะไรเงินกู้จากไหนธนาคารเงาค่ะในวันที่23พฤศจิกายน2023นะคะธนาคารเงาหรือว่า Trust อันดับ1ในจีนค่ะผู้ให้กู้รายใหญ่ของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ประกาศล้มละลายพร้อมหนี้ 460,000 ล้านหยวนและเหตุการณ์ China Vanke ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นเนี่ยนี่คือหลักฐานนะคะว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนยังไม่จบยังไม่เคยจบและยังกำลังลามและกำลังลงลึกอยู่ด้วยแต่อย่าลืมว่าประเทศจีนใหญ่มากเศรษฐกิจและธุรกิจของจีนก็ใหญ่มากอสังหาริมทรัพย์เป็นส่วนหนึ่งที่ใหญ่ของจีนแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ